นักหนา Not a star in the sky could steal your light. You are the diamond in the dark. No oceans out there can wash you away. There is no way that you can't break. Easily the best part I see. You're a fighter. You're a fighter. Now I see what life could be when you're standing next to me. You're a fighter. You're a fighter. I'm higher. Higher. Higher than ever before. I'm higher.
ขับรถมาเนี่ยเขาก็แบบว่าพี่ดินบอกใช่เต็นท์ขาวๆหรือเปล่าที่มีสองหลังติดกันอะไรนี้เขาดูหมาขอบคุณค่ะลิ้นแตกไปหอมดีนะพี่ไม่รับได้ค่ะถ้าเราจะไม่ผ่านะถ้าเราจะไม่ทำอะไรเราต้องกายภาพมันเสียไหนเนี่ยจะไปยื่นไหนFrom now on, there's a fire here, far enough to keep me warm. I'm so used to my own heartbeat, back and forth against the night. I could not surrender to my cold fears, knowing someone's out there, you were out there waiting just for me. Wake up in my, wake up in my arms. How I love it when you take all of mine, take all of my parts. Then you run in with myบ้านหลังที่4นอนได้4คนวันธรรมดาคือละ 2,900 อันนี้เป็นหลังเดียวที่นอนได้4คนราคาที่บอกเป็นราคาวันธรรมดานะคะ ถ้าวันหยุดต้องเป็นอีกราคาหนึ่งให้ถามกับทางร้านเอง สรุปก็คือมีบ้านให้เช่าเนี่ย4หลัง3หลังเล็กหนึ่งไปดูห้องน้ำกันเดินเข้ามาตรงลานจอดรถตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชายด้านนี้ห้องน้ำชายนะคะอันนี้ห้องน้ำหญิง
แยกกันคนละหลัง ห้องน้ำหญิงจะมี2ฝั่ง ฝั่งละ3ห้อง สุขาอาบน้ำรวมกัน มีเครื่องทำน้ำอุ่น2ห้อง4ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ข้างหน้ามีที่ล้างจานด้วย น้ำแรงมาก มาค่ะหาไปเลย ที่นี่ชอบมากคืออะไรก็มีที่แขวนผ้าแขวนอะไร มีชั้นเชิญวางของเยอะมาก ให้ใบเป่าผมมีทิชชู่ให้ มีอ่างล้างหน้า2อ่าง และที่สำคัญ ถ้าจะ มีหนังสือพิมพ์ให้อ่าน ไม่ได้อ่านสิคะ ขอผ้าอนามัย อันเนี้ยเรียกว่าใส่ใจสุดๆ ให้รางวัล ให้คะแนน น้ำอาจจะไม่มีถังขยะ แล้วก็ไม่ได้ว่าทิ้งลงชักโครกนะ มันก็ตันก็พัง เอาออกมาทิ้งข้างนอก ลำบากนิดแต่โอเค จริงๆแล้วที่เนี่ยน้ำแข็งฟรี ก็แบบตักประคอกินนะเนอะไม่ใช่โอ้โหโหมเอาไปแช่ของไม่ใช่ แต่ว่าวัน แต่ นี้ ว่า เรามา เออ รถน้ำแข็งมันเสีย ค่ะ เขาก็เลยไม่ได้มาส่ง แล้วก็จะมีน้ำร้อน มีชากาแฟ มีอะไร เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีอาหารตามสั่ง แล้วเขาก็จะเปิด convenience store ตรงนี้ Wake up in my, wake up in my arms. How I love it when you